ก็กล่าวสวัสดีที่ทุกคนที่ให้รอนะครับผมพบกับช่องเมสซานะครับพอดีแอดจะทำรวบรวมคลิปเกี่ยวกับมังงะที่จะเป็นภาคคัดตัวแทนสเปนนะครับเป็นเรื่องราวที่อนิเมะนะครับจะเผยแพร่ภายในปีนี้นะครับผมอีกไม่กี่เดือนนะอีกไม่กี่ประมาณเดือนตุลาก็ได้รับชมกันแล้วนะครับซึ่งในภาคนี้นะครับเป็นภาคที่ว่าตัวแทนทีมญี่ปุ่นต้องแข่งขันกันเองเพื่อไปเจอกับทีมสเปนนะครับเป็นตัวแทนทีมสเปนทีมซึ่งเรื่องราวนะครับจะเป็นการแข่งขันแบบดุเดือดเผ็ดมันเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมไว้ว่าเนื้อเรื่องนะครับมีตอนที่ว่าเลียวกะนะเกือบโดนรอบทำร้ายด้วยนะครับผมเรามาดูในมังงะจากเอ็มพีแอดได้รวบรวมมาได้เลยผมเชิญรับชมได้เลยครับสุดตอนที่ 355 ถึง 358 ปินออฟเทนนิสภาคเวิลด์ครับเรื่องราวล่าสุดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยความเดิมจากตอนนี้แล้วบรรยากาศหลังการแข่งขันรอบรองชนะเลิศได้มีการจัดการแข่งขันแข่งกินเนื้อย่างยากินิกุระดับโลกขึ้นมาได้มีเราตัวแทนทีมต่างชาติเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด8ทีมด้วยกันบางทีมก็โดนน้ำผักสูตรพิเศษเข้าไปเล่นเอาวูบไปเลยทีเดียวส่วนการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสูสีและสุดวุ่นวายเป็นอย่างมากแล้วภาพก็ตัดมาที่เรียวมะกับโทคุงาวะกำลังเดินออกจากร้านยากินิกุเรียวมะได้บอกโทคุงาวะว่ารู้สึกว่าทางนั้นจะสนุกกันใหญ่เลยสินะชักจะหิวขึ้นมาแล้วละสิจากนั้นจู่ๆอันโตนิโอก็เลยปรากฏตัวต่อหน้าพวกเรียวมะแล้วเข้ามาพูดคุยกับโทคุงาวะซึ่งเจ้าเรียวมะก็ได้ยืนฟังอยู่ห่างๆแล้วคิดอยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเงียบไปล่ะคุณโทคุงาวะโทคุงาวะถึงกับอึ้งเลยพูดออกมาว่าอันโตนิโอเดเมดาโนเรกัปตันทีมสเปนเรารู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลเลยอันโตนิโอเลยถามโทคุงาวะว่าพวกนายออกมาเป็นคนสุดท้ายอย่างนั้นเหรอโทคุงาวะเลยตอบไปว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะจากนั้นโทคุงาวะกับเรียวมะก็ได้เดินทางจากไปแล้วอันโตนิโอได้หยิบมือถือออกมาแล้วคิดอยู่ในใจว่าโทคุงาวะคาสึยะอย่างนั้นเหรอฉันรอคอยที่จะต่อสู้กับนายอยู่นะแล้ววันต่อมาภาพตัดมาที่การสนทนาระหว่างโค้ชทีมญี่ปุ่นทางโค้ชฮิบิกิได้บอกว่าเด็กพวกนั้นสามารถโค่นทีมเยอรมันได้แต่เราต้องสูญเสียกำลังหลักสำคัญอย่างเบียโรอินและโอนี้ไปตอนนี้ทีมเราขาดผู้เล่นมหัศจรรย์2คนนี้ไปจะทำยังไงดีล่ะโค้ชคุโรเบะเลยบอกว่าถึงจะดีใจก็เถิดนะแต่ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละฉันเลยรู้สึกกังวลขึ้นมาว่าแต่โค้ชใหญ่มิฟุนิจะเอายังไงต่อดีล่ะแล้ววันต่อมาทางโค้ชก็ได้นัดรวมตัวผู้เล่นทีมญี่ปุ่นทุกๆคนโค้ชมิฟุนิได้บอกว่าวันนี้ที่ฉันนัดรวมตัวพวกแกโดยไม่ได้นัดหมายในวันนี้ฉันอยากจะบอกพวกแกว่าในการแข่งขันแมตช์ครั้งก่อนผู้เล่นทีมเยอรมันแต่ละคนมีความสามารถที่เก่งกาจเป็นอย่างมากทำให้หนึ่งในทีมเราพ่ายแพ้และบาดเจ็บไปครั้งนี้เราจะเติบโตและก้าวไปข้างหน้าไปด้วยกันก่อนหน้าศึกสุดท้ายพวกแกจะต้องรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวต่อไปนี้เราจะจัดศึกจัดอันดับภายในขึ้นมาค้นหาผู้ชนะไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ U17 World Cup รอบสุดท้ายโค้ชคุโรเบะเลยอธิบายว่าทัวร์นาเมนต์จะถูกแบ่งออกเป็น5บล็อกด้วยกันตามลำดับแล้วผู้ชนะของแต่ละบล็อกจะได้ลงเล่นเป็นตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงในแมตช์รอบสุดท้ายโค้ชมิฟเนสเลยบอกว่าถ้าใครชนะก็ได้เป็นตัวแทนถ้าใครกลัวทีมสเปนอะไรนั่นก็ไม่ต้องลงแข่งแล้วนั่งมองเพื่อนๆเล่นในรอบชิงไปตอนนี้ตำแหน่งตัวแทนมันขึ้นอยู่กับพวกแกแล้วล่ะนะโค้ชไซโต้เลยบอกว่าฉะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือเพื่อสร้างโอกาสจะได้เป็นผู้เล่นตัวจริงก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยล่ะนะโค้ชฮิบิกิก็บอกว่ารายการแข่งขันศึกจัดอันดับภายในจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้7 โมงเช้าเอาละสลายตัวได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การสนทนาระหว่างเรียวมะกับคินทาโร่ได้พูดขึ้นว่าถ้าเราเป็นผู้ชนะในแต่ละบล็อกจะได้เป็นผู้เล่นตัวจริงสินะนี่โคชิมาเอะนายจะลงเล่นในตำแหน่งอะไรหรอเรียวมะเลยตอบกลับไปว่าฉันจะลงเล่นในเดี่ยวมือ2น่ะ
คินทาโร่เลยบอกว่าเฮ้ยโคชิมาเอะอย่าทำสีหน้าแบบนั้นสิคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปน่ะรู้สึกว่าจะเก่งสุดไปเลยนะน่าตื่นเต้นดีออกแล้วคินทาโร่ก็พูดอีกว่านี่โคชิมาเอะเดี่ยวมือหนึ่งน่ะเราให้พี่ชายโทคุกาวะไปละกันส่วนเดี่ยวมือสองน่ะโคชิมาเอะเรามาสู้กันเถอะนะเหลียวมาก็อึ้งและนิ่งๆไปแล้วตอบกลับไปว่าก็ไม่รู้สินะฉันไปก่อนล่ะคินทาโร่เลยตะโกนบอกว่าเฮ้ยโคชิมาเอะรอฉันก่อนสิทางอาโดเบะที่เดินผ่านมาพอดีแล้วได้ยินบทสนทนานั้นถึงกับยืนนิ่งแล้วก็คุ้นคิดอยู่ในใจจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บทสนทนาระหว่างริวจิกับทาเนกาจิมะริวจิได้ถามทาเนกาจิมะว่านายน่ะตั้งใจจะลงแข่งในตำแหน่งไหนหรอระหว่างเดี่ยวกับคู่น่ะทาเนกาจิมะเลยตอบกลับไปว่าตอนนี้ฉันก็ยังไม่แน่ใจหรอกนะแล้วชิราชิก็ได้เดินผ่านมาพอดีทาเนกาจิมะเลยตะโกนหาชิราชิว่าโยโนสุเกะนายมาทำอะไรตรงนี้หรอชิราชิเลยตอบกลับไปว่าพอดีผมมีคำถามจะถามนิดหน่อยล่ะครับว่ารุ่นพี่จะลงเล่นในตำแหน่งไหนหรอครับคือผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับทาเนกาจิมะเลยอมยิ้มแล้วบอกว่านี่โนสุเกะฉันและนายลองมาจับคู่แล้วก็เล่นคู่ด้วยกันไหมล่ะชิราชิได้เยี่ยมนั้นถึงกับงงเลยพูดออกมาว่ารุ่นพี่จะเล่นคู่กับผมเนี่ยนะทำไมรุ่นพี่ไม่ลงเล่นคู่กับรุ่นพี่ริวจิล่ะครับทาเนกาจิมะเลยตอบไปว่าแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะในทัวร์นาเมนต์จะส่งผู้เล่นม.ปลายได้แค่4คนเท่านั้นถึงแม้พวกฉันจะชนะก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละฉันน่ะอยากให้พวกนายพัฒนาและก้าวไปด้วยกันน่ะริวจิเลยพูดแทรกขึ้นมาว่าใช่เลยฉันก็สัมผัสได้กับการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมแบบก้าวกระโดดของพวกนายเด็กม.ต้นในตอนที่ฉันลงเล่นคู่กับฮิเทเรสึนะเมื่อชิราชิได้ยินแบบนั้นเลยบอกริวจิว่ารุ่นพี่ครับผมมีเรื่องจะขอร้องหน่อยนะครับจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บทสนทนาระหว่างคิเทะกับคิมิจิมะคิเทะได้พูดว่านี่รุ่นพี่จะมาเจรจาต่อรองอะไรกับผมอีกงั้นหรอครับคิมิจิมะเลยบอกว่าคิดถึงเหมือนกันนะการเจรจาในครั้งนั้นน่ะตลบหลังกันไปตลบหลังกันมาฉันว่าน่าสนุกดีออกนะและภาพก็ตัดมาที่บทสนทนาระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องจากโรงเรียนสาธิตไคคิริฮาระถึงกับอุทานมาว่าฮะผมกับรองกัปตันสรดะอย่างนั้นหรอครับอย่างนี้เลยอธิบายให้คิริฮาระฟังว่าใช่เขาส่งบัตรนี้ให้นายลงชื่อแล้วลงแข่งคู่กับเขาหลั่นนะยูกิมุระได้ยินนั้นเลยคิดอยู่ในใจว่าสรดะนี่นายจะฝากฝังสิ่งสุดท้ายให้กับเจ้าคิริฮาระสินะแล้วพาก็ตัดมาที่สรดะกำลังฝึกซ้อมอย่างหนักกำเนิดใหม่มังกรดำฟาดฟัน3สรดะสามารถควบคุมการเลี้ยวเบนของลูกได้ถึง3ครั้งด้วยกันแล้วก็ตัดมาที่บทสนทนาระหว่างกลุ่มของโอนิอิริเอะและโทคุงาวะโอนิได้พูดขึ้นว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะที่ฉันไม่ได้ลงแข่งรอบชิงชนะเลิศนะโทคุงาวะเลยตอบโอนิไปว่าเด็กม.ต้นพวกนั้นมีฝีมือพัฒนาก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากเลยนะครับโอนิเลยตอบกลับไปว่าอะไรกันโทคุงาวะร่างอวตารอสุราของนายน่ะก็พัฒนามากขึ้นเหมือนกันนะอีริเอะก็พูดเสริมไปอีกว่าถึงแม้ลมหวนพัดไปอย่างรวดเร็วก็ตามเสมือนเด็กม.ต้นแต่การวิวัฒนาการของนายถึงแม้จะใช้เวลามากไปหน่อยแต่การยืนระยะยาวฉันว่านั่นน่าดูดีกว่านะโอนี่เลยพูดขึ้นอีกว่าแต่ฉันกลัวว่ารอบชิงน่ะจะรุนแรงมากกว่านี้นะสิแค่รอบรองข้อมือของฉันถึงกับหักเลยล่ะนะโทคุงาวะเลยตอบไปว่าการที่จะเป็นอันดับ1ของโลกเราจะต้องก้าวผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปให้ได้ล่ะครับอีริเอะถึงกับหัวเราะมาฮ่าฮ่าฮ่าโทคุงาวะประกาศตัวแล้วว่าเขาจะเอาชนะทีมสเปนให้ได้เลยนะโอนินายเป็นห่วงเขาสินนะโอนิเลยบอกว่าเปล่าสักหน่อยฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยล่ะนะแต่ก็อย่าประมาทเป็นอันขาดล่ะแล้วก็ถ้านายสามารถเอาชนะในแมตช์นี้ได้โอกาสที่นายจะได้ไปลงแข่งขันเทนนิสทัวร์นาเมนต์ตามแถบยุโรปต่อไปคงเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับนายแน่จากนั้นริวจิได้เดินไปหาคิเทะแล้วพูดกับคิเทะว่าเฮ้คิเทะซึ
มาจับคู่กับฉันไหมล่ะคิเทเลยตอบกลับไปว่าอ้าวรุ่นพี่โอมาการิเองหรอครับเรื่องนั้นผมขอปฏิเสธนะครับรุ่นพี่น่ะชอบให้ผมฝึกจับและเก็ต2 มืออยู่นั่นแหละผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ารุ่นพี่ยอมกินมะระแล้วล่ะก็ผมจะคิดดูอีกทีนะครับแล้วคิเทก็ได้เดินจากไปแล้วภาพก็ตัดมาที่บทสนทนาระหว่างเบียรูอินกับโอนี้เบียรูอินได้บอกว่าตอนนี้ฉันน่ะเหมือนกับศพที่ยังเดินได้อยู่ร่างกายของฉันน่ะคงจะสัก 2-3 วันละมั้งถึงจะหายสนิทน่ะแล้วนายล่ะเป็นยังไงบ้างล่ะโอนี้เลยตอบกลับไปว่าสำหรับฉันนั่นหรอเหมือนกระดูกข้อมือของฉันจะหักแถมกล้ามเนื้อก็ฉีกขาดไปอีกด้วยคงอีกนานเลยล่ะนะเบียรูอินเลยบอกว่าอย่างนั้นเหรอพรุ่งนี้จะเริ่มแล้วสินะทัวร์นาเมนต์ศึกจัดอันดับภายในทีมญี่ปุ่นครั้งสุดท้ายนะจากนั้นภาพตัดมาที่โอชิทาริกำลังเข้าไปในห้องของอาโตเบะแต่ไม่เจอตัวแล้วก็เหลือไปเห็นกระดาษของอาโตเบะได้ลงชื่อแข่งชิงตำแหน่งเดียวมือ3ซึ่งก็แปลว่าอาโตเบะนั้นคงจะหนีเรียวมะกับคินทาโร่แน่แล้วก็ภาพตัดมาที่บุนตะกำลังหลบคิเทะอยู่คิเทะกับหัวเสียเป็นอย่างมากได้พูดว่าฉันน่ะอุตส่าห์ปฏิเสธรุ่นพี่โอมาการิเพื่อที่จะมาลงแข่งคู่กับนายเลยนะบุนตะที่กำลังแอบอยู่ได้ตอบไปว่านายแน่ใจแล้วหรอที่นายจะมาลงเล่นคู่กับฉันทั้งที่ฉันไม่เคยถูกเลือกให้ลงเล่นในเวิลด์คัพเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะนายแน่ใจแล้วหรอคิเทะได้บอกบุนตะไปว่านั่นมันก็จริงอยู่แต่นายไม่อยากลงแข่งในเวิลด์คัพอย่างนั้นหรอบุนตะเลยพูดว่าฉันน่ะตอนนี้ได้สูญเสียความมั่นใจไปหมดแล้วอีกอย่างฉันกลัวหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาอีกด้วยนะคิเทะเลยตอบกลับไปว่านายน่ะไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องแบบนั้นหรอกนะนายแค่ทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็พอแล้วล่ะให้สมกับฉายาอัจฉริยะที่นายเคยได้รับถ้านายทำสุดความสามารถแล้วก็พลาดก็ไม่ต้องเสียใจในภายหลังยังไงล่ะเมื่อบุนตะได้เยี่ยมนั้นเธอก็อึ้งคิเทะเลยบอกตบท้ายว่าแต่มารุอิคุงถ้าไม่รังเกียจผมจะขอหมักฝรั่งนั่นจะได้ไหมจากนั้นตัดมาที่ห้องของโค้ชมิฟุเนะโทโนะได้ก้มหัวขอร้องให้เขามีสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันศึกจัดอันดับภายในครั้งสุดท้ายโค้ชมิฟุเนะเลยบอกว่าถ้าแกตัดสินใจแบบนั้นก็ทำตามนั้นไปเลยฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เรือนจำแทนชานเมืองประเทศสเปนตัวแทนทีมสเปนโรเมโอเฟร์นันเดสถูกกุมขังลักษณะห้องขังแขนข้างซ้ายถูกตรึงไว้กับผนังส่วนแขนข้างขวาจับแร็กเก็ตพร้อมกับลูกบอลเฉยเลยแล้วเขาก็เรียกผู้คุมมาหาเขาผู้คุมเลยบอกว่าเฮ้ยว่าไงเจ้านักโทษหมายเลข1226แกมีอะไรอย่างนั้นเหรอเจ้าโรมิโอก็ได้เดาะลูกไปมาแล้วพูดว่าก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะฉันน่ะคือผู้คุมส่วนนายก็เป็นนักโทษส่งกุญแจและเสื้อผ้ามาให้ฉันซะจากนั้นเสียงออดก็ได้ดังขึ้นเหล่าผู้คุมได้วิ่งมาที่ห้องขังทางเจ้าโรมิโอก็เลยตีเนียนแล้วบอกว่าตอนนี้นักโทษหมายเลข1226แหกคุกหนีไปแล้วน่าจะหลบหนีไปในเส้นทางใต้ดินเร็วเข้าจับมันให้ได้แล้วเจ้าโรมิโอก็ได้แหกคุกออกมาแล้วได้โทรศัพท์ไปหาใครบางคนและบอกว่าเฮ้ยมีอะไรน่าสนุกให้ฉันทำไหมแล้วคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศเป็นใครอย่างนั้นเหรอฮะคู่แข่งเป็นทีมญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอแสดงว่าทีมเยอรมันพ่ายแพ้ไปแล้วสินนะโว้น่าสนุกนี้นี่แต่มาที่ภาพของฝั่งเรือนจำทางหัวหน้าผู้คุมได้พูดถึงเจ้าโรมิโอว่าเจ้านั่นแหกคุกออกมาได้อีกแล้วสินะหมอนั่นน่ะมีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากถึงยังไงก็ตามเราจะต้องจับเจ้านั่นมาลงโทษให้ได้แล้วก็ตัดมาที่บนเครื่องบินเจ้าโรมิโอก็ได้สวมชุดยูนิฟอร์มทีมสเปนกำลังบินตรงมาที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียสถานที่จัดแข่งขัน U17 World Cup แล้วได้บอกว่าอยากจะรู้จริงๆจังเลยนะว่าทีมที่สามารถเอาชนะทีมเยอรมันได้จะเป็นทีมแบบไหนกันนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอยมังงะล่าสุดตอนที่355ถึง358
มังงะล่าสุดตอนที่ 359 ถึง 361 ฟินออฟเพนิสภาคเวิลด์ครับเรื่องราวล่าสุดจะมีความดุเดือดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยความเดิมจากตอนนี้แล้วเพื่อที่จะหาผู้เล่นตำแหน่งตัวจริงไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอกับทีมสเปนในรอบต่อไปเพื่อความยุติธรรมโค้ชมิฟเนะได้จัดศึกจัดอันดับภายในครั้งสุดท้ายขึ้นมาแล้วถ้าใครต้องการลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ลงแข่งชิงตำแหน่งนั้นไปซึ่งแต่ละตัวละครก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศแล้วหลังจากนั้นภาพได้ตัดมาที่เรือนจำแถบชานประเทศสเปนตัวแทนทีมสเปนโรมิโอเฟร์นันเดสถูกกุมขังอยู่ลักษณะห้องในห้องขังนั้นแขนข้างซ้ายถูกตึงไว้กับผนังส่วนข้างขวาจับแร็กเก็ตพร้อมกับลูกบอลเฉยเลยโดยเจ้าโรมิโอได้ใช้เทนนิสสะกดจิตผู้คุมปลอมตัวเป็นผู้คุมแล้วก็ทำตัวเนียนๆแหกคุกออกมาแล้วก็ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันศึกการแข่งขัน U17 World Cup ก็เป็นตัวละครลับทีมสเปนคนที่ 3 ที่ได้ถูกเปิดเผยออกมาจากนั้นวันต่อมาโค้ชทีมญี่ปุ่นทุกๆคนก็ได้นัดมารวมตัวกันโค้ชฮิบิกิได้บอกทุกๆคนว่าทุกๆคนนี่คือผลลัพธ์ที่พวกนายเลือกสินนะแล้วโค้ชคุโรเบะก็ได้อธิบายว่าแต่ละบล็อกเราจะแยกแข่งออกเป็น2คู่ด้วยกันถ้าผู้ชนะเป็นนักเรียนม.ปลายมากกว่า5คนขึ้นไปใครได้จำนวนเกมคะแนนมากกว่าม.ปลายคนนั้นก็จะมีสิทธิ์เป็นตัวจริงต่อไปโค้ชมิฟเนะได้พูดต่ออีกว่าใช่แล้วล่ะเหมือนเส้นทางของพวกแกเหมือนจะลำบากพวกแกจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ชนะแค่2 ครั้งก็เท่านั้นเองแหละนี่คือผังรายชื่อสำหรับผู้ท้าชิงเอาละแยกย้ายกันได้แล้วภาพก็จะตัดมาที่แต่ละคอร์ดการแข่งขันจะเป็นแบบวันเกมออกแค่1 เซตเท่านั้นเริ่มจากคอร์ดแรกเป็นศึกชิงตำแหน่งคู่มือ2คู่แรกมารุอิบุนตะคู่กับคิเทะเรสึเจอกับชิรายชิคุระโนสุเกะคู่กับทาเนกะจิมะชูอิจิเมื่อริวจิเห็นแบบนั้นถึงกับออกการน้อยใจถึงกับพูดว่าทำไมกันล่ะทั้งที่เราอยู่ม.ปลายปากชวนบอกนั่นแท้ๆทำไมถึงปฏิเสธกันได้ล่ะคิมิจิมะเลยตอบริวจิกลับไปว่ารู้สึกว่าการเจรจาต่อรองของคุณกับเขาคงหมดไปแล้วสินะครับแต่ก็ดูไปแล้ว2 คนนั้นก็เหมาะสมกันมากๆเลยนะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่ข้อที่ 2เป็นศึกชิงตำแหน่งคู่มือ1คู่แรกนาคาวาอุจิโซโตโมชิคู่กับอิชุระฮาคามาดะเจอกับมัสแมงเฮดคู่กับมัสแมงเจทางนาคาอุจิกับฮาคามาดะถึงกับออกการตกใจเป็นอย่างมากเลยอุทานมาว่าหยีน่ากลัวชะมัดเฮ้ยไม่จริงน่า2 คนนั้นอาการบาดเจ็บน่าจะยังไม่หายสนิทดีนี่แล้วภาพก็ตัดมาที่ข้อที่ 3เป็นศึกชิงตำแหน่งเดียวมือ3คู่แรกคาจิฟูนะเจอกับอิริเอะคานาตะอาโตเบะที่ได้นั่งในตำแหน่งกรรมการก็ได้คิดอยู่ในใจว่าในที่สุดฉันก็มีส่วนร่วมที่จะได้เห็นเวลานายแข่งขันสักทีนะตัดมาที่ข้อที่ 4เป็นศึกชิงตำแหน่งเดียวมือ2คู่แรกฟูจิชูสุเกะเจอกับคิริฮาระอากายะทางคิริฮาระได้คิดอยู่ในใจว่าเราจะต้องเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องออกจากคอร์ตแห่งนี้แน่นอนในเกมกับทีมเยอรมันเมื่อวานรู้สึกได้เลยว่าตัวเราน่ะเก่งมากขึ้นกว่าเดิมเราจะต้องต่อกรกับ3 ปีศาจนั่นให้ได้ยังไงก็ตามก่อนอื่นผมจะแสดงฝีมือให้คุณเห็นก่อนเองครับคุณฟูจิแล้วพาก็ตัดมาที่ข้อสุดท้ายเป็นศึกแย่งชิงตำแหน่งเดียวมือ1คู่แรกโทคุอาวะคาสึยะเจอกับซาดะเกนิจิโร่อย่างนี้ได้พูดถึงซาดะว่าเกนิจิโร่3 ปีที่ผ่านมานายแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆเลยนะเราภูมิใจในตัวนายมากๆเลยล่ะซึ่งซาดะอยู่ในสภาพพร้อมเต็มที่มีออร่าสีดำปรากฏรอบๆตัวออกมาแล้วซาดะก็ได้เปิดฉากบุกใส่ก่อนได้ใช้ท่ามังกรดำคู่ฟาดฟันบังคับให้ลูกนั้นเบี่ยงเบนได้ถึง2 ครั้งด้วยกัน
โจมตีใส่โทคุงาวะเหมือนจะอ่านทางได้เลยสปินตัวเองโดดขึ้นตั้งท่าพร้อมจะหัวตีท่าสแมัสระดะเลยบอกว่ายังไม่จบแค่นี้หรอกนะมังกรฟาดฟัน3ต่างหากล่ะเมื่อโทคุงาวะได้แบบนั้นถึงกับอึ้งแต่จู่ๆลูกนั้นได้พุ่งโต้กลับไปยังฝั่งสระดะอย่างรวดเร็วสระดะถึงกับอึ้งแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าอะไรกันลูกที่3น่าจะมีการเบี่ยงเบนนี่นาทำไมกันหรือว่าลูกไม่เบี่ยงเบนอย่างนั้นหรอโทคุงาวะพูดขึ้นว่าเส้นทางสู่อาซูราสิงโตเริ่มขึ้นแล้วฉันจะบุกนายแบบไม่ยั้งแล้วล่ะนะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันศึกชิงคู่มือ2บุญตะได้ขึ้นมาที่หน้าเน็ตแล้วใช้รูปแบบป้องกันปราสาทพิศวงตีลูกโต้กลับไปทางชิรายชิก็ได้วิ่งขึ้นไปหน้าเน็ตแล้วก็รับลูกแล้วก็ตีโต้กลับไปเช่นกันบุญตะได้ตะโกนบอกคิเทะว่าเอาเลยตอนนี้แหละคิเทะเลยซื้อคิเทะเลยตอบกลับไปว่าโอเคไว้ใจได้เลยแล้วคิเทะก็ได้หวดลูกฮาบุลูกไร้ทิศทางโจมตีใส่ชิรายชิกลายเป็นเกมบุญตะคิเทะ3 เท่าบุญตะเลยเข้ามาพูดกับคิเทะว่าพวกเขานี่เล่นเข้าขากันจริงเลยเนาะทั้งคุณชูอิจิและชิรายชิน่ะนี่คิเทะได้สื่อนายยังไหวอยู่ใช่ไหมคิเทะเลยตอบกลับไปว่าก็ตามนั้นตามที่นายพูดมานั่นแหละนะชิรายชิเลยพูดขึ้นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการเข้ากันได้สินะทาเนกาจิมะเลยตอบกลับไปว่าแต่ไงก็เถอะนะไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะผ่านพวกเขาไปได้เลยสินะและภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันชิงตำแหน่งคู่มือ1เป็นเกมแอนด์แมทผู้ชนะมัสแมนเฮสคู่กับมัสแมนเจ6-0เกมเป็นแมตช์ที่ขาดลอยเป็นอย่างมากฮาคามาดะกับนาคางูจิสู้ไม่ได้เลยจากนั้นก็เป็นคู่ที่2ได้เริ่มขึ้นเป็นการปะทะกันระหว่างคิมิจิมะอิคุโตะคู่กับโทโนะอันสึเคียวเจอกับโอชิสกิมิสึคู่กับโมริโจซาบุโร่โออิชิเห็นแบบนั้นถึงกับพูดว่าไม่น่าเชื่อคู่หูมอปลายที่แข็งแกร่งในทีมญี่ปุ่นจะต้องมาดวลกันเองอย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วทำไมรุ่นพี่โทโนะถึงได้ลงแข่งด้วยล่ะอินุอิเลยตอบโออิชิกลับไปว่ารู้สึกว่ารุ่นพี่โทโนะน่ะถึงกับขนาดก้มหัวขอร้องโค้ชมิฟุนิเลยล่ะนะโออิชิเลยถามอินุอิไปอีกว่าแบบนี้จะไม่เป็นอะไรหรออินุอิเลยตอบว่าแบบนั้นไม่เป็นอะไรหรอกดูเหมือนว่าจะเป็นการจับคู่ที่เหมาะสมเป็นอย่างมากเลยล่ะนะและภาพก็ตัดมาที่อีกข้อหนึ่งเป็นศึกชิงเดี่ยวมือ2เกมแอนด์แมทฟูจิเอาชนะคิริฮาระไปได้6-1เกมคิริฮาระเลยบอกฟูจิว่าเจ็บใจชะมัดคุณฟูจิไม่เหนื่อยเลยสักนิดสุดท้ายคุณก็เอาชนะผมไปได้อีกครั้งจนได้ผมยอมแพ้คุณไปเลยถึงจะเสียใจไปหน่อยแต่ก็ไม่เสียดายครับฟูจิเลยตอบคิริฮาระไปว่านายเองก็เก่งขึ้นมากเลยนะแล้วฟูจิก็ได้แอบยิ้มเบาๆคิริฮาระเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าอะไรกันน่ารอยยิ้มแบบนั้นน่ะคุณนี่ชอบยั่วให้ผมโมโหอย่างนั้นหรอครับจากนั้นต่อมาเป็นคู่ที่2เอดิเซนเรียวมะปะทะเซนโงคุคิโยซุมิเซนโงคุเลยบอกเรียวมะว่าว้าวรักกี้ฉันกำลังรออยู่พอดีเลยเรียวมะเลยตอบไปว่าสวัสดีเช่นกันครับจากนั้นวันเซตแมตช์เซนโงคุเป็นฝ่ายเสิร์ฟเซนโงคุเลยบอกเรียวมะว่านายนี่แข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะตอนนี้นายน่ะเป็นตัวหลักของทีม U17 ญี่ปุ่นที่ขาดไปไม่ได้โตขึ้นมากเลยนะแต่ฉันน่ะสิไม่มีอะไรเลยแล้วเซนโงคุก็ได้โยนลูกแล้วก็เสิร์ฟลูกออกไปจากนั้นภาพได้ตัดมาที่การแข่งขันชิงเดี่ยวมือ3คู่แรกเกมแอนด์แมทผู้ชนะอิริเอะ6-1เกมอาโดเบะได้เห็นการแข่งขันทั้งหมดถึงกับพูดว่านี่สินะฝีมือที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณไม่อยากจะเชื่อเลยอิริเอะเลยตอบกลับไปว่างั้นฉันไปรอรอบต่อไปก่อนนะนายก็ตามมาเร็วๆล่ะอาโดเบะเลยพูดว่านั่นสินะถ้าอย่างนั้นก็ตามฉันจะต้องผ่านนายไปได้เลยนะโอชิทาริแล้วพาก็ตัดมาที่บรรยากาศสวนสาธารณะตัวแทนทีมออสเตรเลีย3คนมิลกี้ได้พูดว่า
เอ้าจริงเหรอเนี่ยกัปตันของเราออกเดทอย่างนั้นเหรอแล้วทั้ง3คนก็ได้เดินมาเรื่อยๆจนพบกัปตันทีมออสเตรเลียกับใครคนหนึ่งมิวกี้เลยตะโกนบอกฟีดว่าเฮ้กัปตันแย่มากเลยนะที่ทิ้งพวกเราไว้ได้นะแม็กซ์เลยพูดว่าโอ้สาวคนนั้นที่กัปตันคุยอยู่นะไม่เร็วเลยนะเนี่ยจากนั้นฟีดได้คุยกับสาวคนนั้นว่าขอโทษทีนะที่ทำให้ผิดหวังที่ทีมออสเตรเลียของเรานะตกรอบไปก่อนหน้านี้น่ะสาวคนนั้นเลยตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอกการที่เราได้มาพบกันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะนะฟีดเลยบอกอีกว่าแต่ไงก็เถอะต้องขอโทษอีกครั้งที่ทีมเราไม่เป็นไปตามที่เธอหวังครั้งหน้าเราค่อยมาเจอกันอีกทีละกันนะสาวคนนั้นเลยตอบกลับไปว่าได้สิเพื่อนรักขอบคุณนายมากเลยนะจากนั้นภาพก็ตัดที่บริเวณชานเมืองของออสเตรเลียเป็นบทสนทนาระหว่างทีมสเปน2 คนได้พูดถึงเรียวกะว่าเรียวกะอย่างนั้นเหรอท่าทางจะเก่งมากเลยสินะแต่เจ้านั่นน่ะหักหลังทีมอเมริกาแล้วจู่ๆมาเข้าร่วมทีมสเปนของเราอย่างนั้นเหรอไม่น่าไว้ใจชะมัดอย่างนั้นก็เถอะทำตามแผนที่เราวางเอาไว้มันสมบูรณ์แบบอีก3 นาทีโรนิโก้จะจัดการเจ้านั่นแล้วล่ะนะโรนิโก้เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซุ่มยิงเจ้านั่นเองจากระยะห่าง40 เมตรเอาล่ะไปจัดการเจ้านั่นกันเถอะจากนั้นสาวคนนั้นก็บอกกับตัวทีมสเปนก็พูดว่าเฮ้ยอะไรกันน่าทำไมถึงได้แต่งตัวแบบนั้นกันล่ะแต่งตัวอย่างกับผู้หญิงเลยทางสาวคนนั้นเลยบอกว่าอย่าแตะเนื้อต้องตัวฉันนะแค่นิดหน่อยเองไม่เห็นเป็นอะไรเลยโยนิโก้เลยบอกว่ายังไงซะก็ถอยห่างจากที่นี่ไปก่อนไม่งั้นเธออาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ได้นะแล้วก็ภาพก็ตัดมาที่เอดิเซนเรียวกะกำลังเดินเล่นแบบชิวๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ใครกันนะที่เรียกเรามาน่ะเมื่อโรนิโก้เห็นเรียวกะเลยคิดในใจว่าตอนนี้เป้าหมายห่างจากเรา36-45 เมตรความเร็วลมตอนนี้3 เมตรต่อวินาทีสินะไม่มีปัญหาจัดการมันได้แน่แล้วโรนิโก้ก็ได้โยนลูกพร้อมที่จะหวดใส่เรียวกะแต่โรนิโก้กลับโดนรอบโจมตีซะเองอย่างนั้นคนที่รอบโจมตีนั้นนามว่ามาดีแครอทจะเรียกตัวละครนี้ว่าเจมาละกันนะครับโดยเจมาได้บอกว่าอะไรกันจ๊ะหนุ่มน้อยเล่นอะไรกันน่ะคิดว่าเป็นมือปืนหรือยังไงกันหลักการซุ่มยิงที่ดีน่ะจะต้องถอยห่างจากเป้าหมาย200 เมตรสิแล้วเจมาก็ได้จัดการอัดทีมสเปนอีก2 คนเข้าไปด้วยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอยมังงะล่าสุดตอนที่359ถึง361ตอนที่362ถึง364ปินออฟพินิชภาคเวิลด์ครับเรื่องราวล่าสุดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยความเดิมจากตอนนี้แล้วการแข่งขันศึกจานดับภายในครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้นเริ่มจากศึกชิงคู่มือ2คู่แรกเป็นการปะทะกันระหว่างบุนตะคู่กับคิเทะเจอกับทาเนกาจิมะคู่กับชิรายชิการแข่งขันคู่นี้เป็นไปอย่างสูสีถัดมาเป็นศึกชิงคู่มือ1คู่แรกนาคาวาอุจิโซโตโมชิคู่กับอิชูระฮาคามาดะเจอกับมาสแมนเฮดคู่กับแมสแมนเจก็คือเบียโรอินกับโอนินั่นแหละครับผลการแข่งขันเป็นคู่ของเบียโรอินกับโอนิเอาชนะไปได้อย่างขาดรอย6-0เกมด้วยกันแล้วการแข่งขันคู่ที่2ก็ได้เริ่มขึ้นเป็นการปะทะกันระหว่างคู่มอปลายสุดแข็งแกร่งของทีมญี่ปุ่นอย่างคิมิจิมะอิคุโตะคู่กับโทโนะอันสึเคียวเจอกับโอชิซึกิมิสึคู่กับโมริโจสึบุโร่ถัดมาเป็นการแข่งขันศึกชิงเดี่ยวมือ3คู่แรกอิริเอะเจอกับคาจิการแข่งขันจบไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน6-0เกมเข้าสู่การแข่งขันคู่ที่2เป็นการเจอกันระหว่างอาโตเบะกับโอชิฮาริศึกระหว่างกัปตันเฮียวเทกับรองกัปตันเฮียวเทก็ได้เริ่มขึ้นตัดมาที่อีกสนามหนึ่งเป็นศึกชิงตำแหน่งเดียวมือ2คู่แรกฟูจิปะทะกับคิริฮาระการแข่งขันก็จบไปอย่างรวดเร็วด้วยชัยชนะของฟูจิเอาชนะไป6-0เกมแล้วคู่ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างเอจิเซนเรียวมะ
ปะทะกับเซนโงคุคิโยซุมิ แล้วก็ตัดมาที่ศึกชิงเดียวมือหนึ่งคู่แรกซาดะปะทะกับโทคุงาวะการแข่งขันยังไม่จบเริ่มเกมมาซาดะได้งัดท่ามังกรดำคู่ฟาดฟันโจมตีใส่โทคุงาวะแต่โทคุงาวะสามารถอ่านทางท่าไม่ตายของซาดะได้อย่างสบายๆแล้วยังแสดงร่างอวตารอสุราออกมาอีกด้วยจากนั้นภาพได้ตัดมาที่การแข่งขันศึกชิงเดี่ยวมือ3คู่ที่2อาโดเบะปะทะกับโอชิทาริอาโดเบะได้บอกโอชิทาริว่าไงโอชิทาริแมตช์นี้ฉันขอละกันนะโอชิทาริก็ได้เซิร์ฟลูกนั้นได้พุ่งไปอย่างรวดเร็วอาโดเบะแทบไม่ได้ขยับตัวเลยทีเดียวโอชิทาริเลยตอบกลับไปว่าตอนนี้น่ะถึงเวลาที่ฉันจะได้ฉายแสงบ้างหรือนะกลายเป็น15-0แล้วโอชิทาริก็ได้เซิร์ฟลูกบุกอีกครั้งลูกได้พุ่งไปอย่างรวดเร็วแต่อาโตเบะอ่านทางลูกได้แล้วก็ตีโต้ลูกกลับไปทางด้านโอชิทาริได้บรรจงหวดลูกไปอย่างแรงเล็งไปที่แร็กเก็ตของอาโตเบะจนหลุดมือโอชิทาริได้สปริงตัวโดดขึ้นตั้งท่าพร้อมหวดท่าสแมทแล้วก็ได้บอกกับอาโตเบะว่าเอ้ารับไปซะบทเพลงแห่งหายนะแต่ก็ไร้ผลอาโตเบะได้สร้างลมพายุพัดแร็กเก็ตกลับเข้ามาสู่มืออีกครั้งเล่นเอาโอชิทาริงงไปเลยแล้วก็ตีลูกโต้กลับไปด้วยท่าแจ็คไนท์อย่างแรงลูกได้พุ่งลงคอร์ดกลายเป็น15-15อาโตเบะได้บอกกับโอชิทาริไปว่าดวงอาทิตย์น่ะไม่ย้ายไปไหนยังคงฉายแสงให้ฉันอยู่ตลอดไปนี่แหละตามมาที่อีกสนามหนึ่งเป็นศึกชิงคู่มือ2คู่แรกกลายเป็นเกมบุนตะคิเทะไล่ตีตื้นมาเป็น4เท่าทาเนกาจิมะเลยเข้ามาคุยกับชิราอิชิว่านั่นเป็นลูกช็อตที่รุนแรงมากสงสัยเกมนี้คงต้องยืดเยื้อแน่ฉะนั้นเราจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากเลยสินะคิเทะเลยบอกกับบุนตะว่ารู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะใจร้อนไปหน่อยสินะอย่างไรก็ตามเราจะต้องทำให้ดีที่สุดใช่ไหมล่ะบุนตะคุงบุนตะเลยตอบคิเทะกลับไปว่าแม้เอาคำพูดนี่มาจากไหนกันล่ะคิเทริซึนั่นมันคำพูดของฉันต่างหากล่ะกลับมาที่การแข่งขันทั้งสองฝ่ายได้ตีโต้กันอย่างดุเดือดชิราอิชิเลยคิดอยู่ในใจว่าการโจมตีจากบุนตะคุงโจมตีได้ดีมากในแง่นี้ทุกย่างก้าวของเราจะต้องสำคัญมากเลยสินะงั้นก็รับไปซะลูกถล่มปฐพีแล้วชิราอิชิก็ได้หวดลูกท่าของยินไปอย่างรุนแรงลูกนั้นได้พุ่งอัดไปที่บุนตะถึงกับอุทานมาว่าอะไรกันพลังรุนแรงมากราวกับว่าจะทำลายทุกอย่างเลยละเราคงต้านทานไม่ไหวแน่แต่จู่ๆลูกได้พุ่งไปลงคอร์ดฝั่งชิราอิชิกับทาเนกาจิมะไปเฉยเลยกลายเป็นบุนตะได้จับแร็กเก็ตทั้งสองข้างคิเทะก็พูดออกมาว่าเพลงดาบคู่เป็นผ้าที่ดัดแปลงมาจากรุ่นพี่โอมาการิรวมสไตล์เข้าไปด้วยกันเป็นเทคนิคที่ทำไม่ได้ง่ายๆแต่บุนตะคุงก็สามารถทำได้สินะริวจิเห็นแบบนั้นเธอก็พูดออกมาว่าโอ้พวกนั้นสามารถพลิกแพลงได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคิเทริสึเป็นเงาส่วนบุนตะเป็นร่างจริงสินะกลายเป็นรูปแบบเสริมกัน2เท่าสินะตัดมาที่อีกสนามหนึ่งศึกชิงเดี่ยวมือหนึ่งซาดะปะทะกับโทคุงาวะสถานการณ์กลายเป็นโทคุงาวะออกนำไปอย่างขาดลอย4-0เกมซาดะถึงกับพูดออกมาว่าไม่น่าเชื่อนี่มันเทนนิสอะไรกันเนี่ยขนาดเราควบคุมลูกให้เลี้ยวเบนถึง3ครั้งด้วยกันยังตีโต้คืนไปได้อย่างสบายๆอีกหรือว่าการโค้งงอของเราจะมากเกินไปเทนนิสของฉันคืออะไรกันแน่เทนนิสของเราก็คือสไตล์การบุกและการตั้งรับในเวลาเดียวกันสินะแล้วซาดะถึงกับหัวเราะออกมาฮ่าถ้าอย่างนั้นเราก็รวมสองสไตล์นั้นมาใช้กับมังกรดำของเราซะเลยจากนั้นซาดะได้ปล่อยออร่าสีดำออกมาแล้วก็เสิร์ฟลูกออกไปโทคุงาวะก็ได้ตีลูกเสิร์ฟโต้กลับไปได้ยูกิระเลยพูดถึงซาดะว่าขนาดรุ่นพี่โทคุงาวะเขาก็ยังพุ่งใส่แบบไม่กลัวเลยขนาดเกนิจิโร่ถูกทำลายท่าลูกเบี่ยงเบนถึง3ครั้งด้วยกันเขาก็ไม่มีท่าทีที่จะยอมแพ้เลย
แล้วสระดะก็ได้ใช้ท่ารวดเร็วดุดดังสายลมรวมกับมังกรดำคู่ฟาดฟันโจมตีใส่โทคุกาวะลูกนั้นได้พุ่งลงคอฟังโทคุกาวะไปโทคุกาวะเห็นแบบนั้นเลยพูดออกมาว่าโหนี่คือมังกรดำสแลดอย่างนั้นสินะจากนั้นภาพได้ตัดมาที่การแข่งขันชิงคู่มือ2อีกครั้งเกมแอนด์แมตช์ชิราชิทาเนกิจิมะเอาชนะไปได้7-5 เกมคิเทะได้พูดขึ้นว่าน่าผิดหวังจริงๆเลยนะบุญตะเลยตอบคิเทะไปว่าไม่มีความเสียใจอย่างน้อยพวกเราก็ทำดีที่สุดแล้วเหรอนะคิเทะเลยบอกบุญตะว่าแล้วแจ็คเกิลล่ะอย่าลืมเขาด้วยล่ะบุญตะเลยตอบคิเทะกลับไปว่าแหมคิเทะได้ซื้อเรื่องแบบนั้นไม่ต้องบอกหรอกหน้าฮ่าฮ่าฮ่าแต่มาที่การแข่งขันระหว่างสระดะปะทะกับโทคุกาวะเกมแอนด์แมตช์โทคุกาวะเอาชนะไปได้6-3 เกมสระดะเข้ามาบอกกับโทคุกาวะว่าแข็งแกร่งจริงๆเลยนะครับรุ่นพี่อย่างน้อยก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับจากนั้นการแข่งขันศึกชิงเดียวมือหนึ่งคู่ที่2เป็นการเจอกันระหว่างนีโอมาซาฮารุเจอกับดุกวาตานาเบะนีโอเลยเข้ามาบอกกับสระดะว่าเอาละต่อไปเป็นตาของฉันออกโรงแล้วเหรอนะเดี๋ยวฉันจะเปิดผนึกของฉันออกมาให้เห็นเองดุกเลยบอกนีโอว่าไงล่ะนายจะกลายเป็นใครอีกล่ะฉันรอคอยมันอยู่นะนีโอเลยบอกกับดุกว่ามีเพียงแค่รุ่นพี่คนนี้คนเดียวนั่นแหละที่นีโอมาซาฮารุคนนี้อยากต่อสู้ด้วยตนเองนะครับแต่มาที่การแข่งขันระหว่างอาโดเบะกับโอชิทาริอิริเอะที่ได้ชมการแข่งขันได้พูดถึง2คนนี้ว่าการต่อสู้ระหว่าง2คนนี้จะมีผู้ชนะเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ว่า2คนนี้มีแววว่าอนาคตจะต้องพัฒนาไปไกลแน่เปรียบได้กับดวงจันทร์บนฟ้าในเงามืดเจอกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างเป็นการจับคู่ที่เหมาะสมจริงๆเลยนะแล้วบรรยากาศก็ได้ตัดมาที่การซ้อมของทีมสเปนได้มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ทำไมผู้เล่นทีมของเราถึงมาซ้อมกันไม่ครบสักทีละเนี่ยทีมสเปนอีกคนเลยตอบกลับไปว่าจะว่าไปแล้วแบมเบียรี่น่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งนะรู้สึกว่าเขาจะอยู่ซ้อมดึกถึงเที่ยงคืนเลยล่ะนะทีมสเปน2คนเลยหันหน้ามาคุยกันว่าฮะเที่ยงคืนเลยเหรอผู้ชายคนนั้นมันขยันจริงๆเลยว่ะแล้วก็ตัดมาที่บรรยากาศในสนามมีชายคนหนึ่งสปริงตัวโดดอย่างสูงวิ่งข้ามตึกอย่างรวดเร็วเป็นชายที่เข้มงวดและตรงต่อเวลามีนามว่าซิวาซีราแบมเบียรี่แล้วก็กระโดดถึงพื้นดังตึ้งคนขายขนมปังเลยถามว่ายินดีต้อนรับนะคะสนใจจะรับขนมปังบลูเบอรี่ที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆมาไหมคะแล้วตัดมาที่ป้าแก่คนหนึ่งได้บอกกับเด็กๆว่าราอูคุงลีนาโต้คุงถึงเวลาทานอาหารว่างได้แล้วของว่างวันนี้คือขนมปังบลูเบอรี่ของโปรดของหนูๆมาแล้วนะเด็กๆเลยตอบกลับไปว่าว้าขนมปังบลูเบอรี่อีกแล้วเหรอแบมเบียรี่เลยบอกกับเด็กๆว่าเด็กๆกินไปเถอะนะเดี๋ยวพี่ชายคนนี้จะออกไปข้างนอกก่อนล่ะนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปมังงะล่าสุดนะครับที่ปล่อยออกมาตอนที่362ถึง364มังงะล่าสุดตอนที่365ถึง367ปิ้นออพินิจภาคโวครับการแข่งขันศึกจันดับภายในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยความเดิมจากตอนนี้แล้วการแข่งขันศึกจันดับภายในคู่แรกในแต่ละสนามได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเริ่มจากสนามที่1ศึกชิงคู่มือ2ทาเนกะจิมะคู่กับชิรายชิเอาชนะบุญตะคู่กับคิเทะไปได้6-4 เกมคู่ต่อไปจะเป็นการเจอกันระหว่างยูกิบุระคู่กับยานางิปะทะกับริวจิคู่กับคินฮาโร่ตามมาที่สนามที่2ศึกชิงคู่มือหนึ่งการแข่งขันจบไปอย่างรวดเร็วตั้งแต่ไก่โฮเป็นคู่ของเบียรุอินกับโอนิเอาชนะคู่ของฮาคามาดะกับนาคาอุจิไปได้6-0 เกมคู่ต่อไปจะเป็นการเจอกันระหว่าง
คิมิจิมะอิคุโตะคู่กับโทโนะอันสึเคียวปะทะกับโมริโจซาบุโร่คู่กับโอชิซึกิมิสึเป็นศึกดวลมอปลายล้วนๆเลยตัดมาที่อีกสนามหนึ่งศึกชิงเดียวมือ3กระพริบตาแป๊บเดียวก็จบแล้วเป็นอิริเอะเอาชนะตัวประกอบอย่างคาจิไปได้6-0เกมคู่ต่อไปจะเป็นการเจอกันระหว่างอาโตเบะกับโอชิฮาริการขันได้เริ่มไปบ้างแล้วการแข่งยังถือว่าสูสีกันอยู่โอชิฮาริได้งัดท่าบทเพลงแห่งหายนะโจมตีใส่อาโตเบะแต่อาโตเบะก็สามารถเอาตัวรอดจากท่านี้ไปได้อย่างสบายๆแล้วก็ตัดมาที่อีกสนามหนึ่งก็จบเร็วไม่น้อยหน้าเช่นกันศึกชิงเดียวมือ2คู่แรกนั้นเป็นฟูจิเอาชนะคิริฮาระไปได้6-0เกมด้วยกันคู่ต่อไปจะเป็นเรียวมะปะทะกับเซนโงคุการแข่งเริ่มไปแค่นิดเดียวแต่ที่สนามสุดท้ายศึกชิงเดี่ยวมือ1เป็นการเจอกันระหว่างโทคุงาวะคาสุยะปะทะกับซาดะเกนอิจิโร่ในแมตช์นี้ซาดะได้ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถได้งัดท่ามังกรดำคู่ฟาดฟันสามารถควบคุมการเลี้ยวเบนของลูกได้ถึง3ครั้งด้วยกันแต่ก็ไม่สามารถต้านทานร่างอวตารอสุราของโทคุงาวะได้ผลการแข่งขันกลายเป็นโทคุงาวะเอาชนะซาดะไปได้6-4เกมด้วยกันแล้วคู่ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างอดีตพาร์ทเนอร์ในเกมกับทีมเยอรมันนิโอมาซาฮารุเจอกับดุกวาตานาเบะตัดมาที่สนามศึกชิงเดียวมือ2อีกครั้งเป็นเรียวมะได้สไลด์ตัวเองบรรจงหวดลูกอย่างรวดเร็วทางด้านเซนโงคุได้เข้ามากระโดดตีลูกโต้กับเซนโงคุถึงกับพูดว่านี่คือเอจิเซนเรียวมะในตอนนี้สินะอากุสึเทนนิสที่นายเกียรตินะฉันในตอนนี้นะหลงไหลมันสุดๆไปเลยล่ะนะผลการแข่งขันกลายเป็นเอจิเซนเรียวมะเอาชนะเซนโงคุไปได้6-1เกมตัดมาที่สนามศึกชิงเดียวมือ3อีกครั้งเป็นอาโตเบะได้ตีโต้กับโอชิฮาริอย่างสุดมันเป็นการแข่งขันที่ต้องใช้ความอดทนเข้ามาห้ำหั่นกันแล้วก็กลายเป็นโอชิฮาริพ่ายแพ้ต่ออาโตเบะไป3-6เกมอาโตเบะเลยถามโอชิฮาริว่าเป็นไงบ้างล่ะนายเสียใจบ้างไหมที่นายได้มาพ่ายแพ้ต่อฉันคนนี้น่ะโอชิฮาริเลยบอกอาโตเบะกลับไปว่าไม่เห็นจะเสียใจตรงไหนเลยแค่ฉันเล่นงานนายจนเหนื่อยหอบได้ถึงขนาดนี้ฉันก็ดีใจแล้วล่ะนะตัดมาที่อีกสนามหนึ่งศึกชิงตำแหน่งคู่มือ1ลูกได้ลอยข้ามหัวโมริไปอย่างช้าๆสึกิได้กระโดดอย่างสูงหวดลูกโต้กลับไปอย่างสบายๆทางฝั่งคิมิจิมะก็ได้ตีลูกโดหวังจะข้ามหัวโมริอีกครั้งแล้วได้พูดว่าท้องฟ้าที่แสนกว้างไกลเปรียบเสมือนหงส์กำลังบินเข้าหาฝูงตนเองสินะโมริก็ได้กระโดดตัวเบาๆโต้ลูกกลับไปได้ทางฝั่งโทโนะได้บุกโจมตีอย่างรวดเร็วตีลูกอัดไปที่ข้อเท้าใส่ของสึกิรับไปซะบทลงทันที่9รองเท้าซีเมนต์กลายเป็นเกมคิมิจิมะโทโนะ5เท่าโทโนะได้บอกกับสึกิว่าฮ่าขายาวๆแบบนั้นช่างเหมาะกับการโดนประหารจริงๆเลยนะโมริได้เยี่ยมนั้นเลยพูดว่ารุ่นพี่โทโนะยังเหมือนเดิมไม่เห็นจะกลับใจอะไรเลยเหรอเนี่ยคิมิจิมะเลยได้นึกถึงบทสนทนาระหว่างตัวเขากับโทโนะได้บอกกับคิมิจิมะว่าคิมิจิมะฉันขอเสนอการเจรจาต่อรองกับนายสักหน่อยจะได้ไหมคิมิจิมะเลยบอกว่าว่าไงโทโนะคุงนายมีข้อเสนออะไรอย่างนั้นเหรอโทโนะเลยบอกว่านายน่ะจะต้องมาเล่นคู่กับฉันในการแข่งศึกชิงตำแหน่งตัวจริงกับฉันยังไงล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครั้งก่อนนายน่ะไปทำข้อเสนอกับเจ้าเด็กมอต้นผิวเข้มนั่นและเจ้าเด็กหมักฝรั่งนั่นอีกด้วยดูเหมือนว่าเจ้าเด็กผิวเข้มคนนั้นจะปฏิเสธโอมาการิด้วยล่ะไม่รู้หรอกว่า
มันคิดอะไรอยู่กันแน่วะคิมิจิมะเลยตอบกลับไปว่านั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาพวกเขาจะตัดสินใจอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาพวกเราไม่จำเป็นต้องยุ่งกับพวกเขาหรอกนะคิมิจิมะเลยบอกอีกว่าตอนนี้นายน่ะจะต้องทำงานร่วมกับฉันจะต้องฟังคำสั่งฉันที่เป็นผู้บัญชาการสิงั้นข้อเสนอของฉันก็คือพวกเราจะต้องพ่ายแพ้ในแมตช์ครั้งนี้ยังไงล่ะแล้วภาพได้ตัดมาที่บทสนทนาระหว่างกลุ่มของโรงเรียนสาธิตไคคิริฮาระได้พูดว่านี่กัปตันยูกิมุระรุ่นพี่อย่างนี้ได้โปรดลงเดี่ยวมือสองเถอะครับลงเล่นรอบเดียวกับผมจะได้ไหมครับก่อนการแข่งกับทีมสเปนอย่างน้อยผมขอล้มพวกคุณ3 สัปหลาดให้ได้ก่อนเถอะนะผมแค่ล้อเล่นนะครับยูกิมุระเลยตอบกลับไปว่านายน่ะเป็นคนที่ซื่อตรงดีนะคิริฮาระคุงในแมตช์วันก่อนที่เจอกับทีมเยอรมันนายน่ะมีสมาธิต่อเกมได้ดีมากเลยนะในแมตช์ต่อไปฉันก็ไม่แน่ใจว่านายจะทำแบบนั้นได้ดีหรือเปล่ายูกิมุระได้พูดต่ออีกว่าตอนนี้เราตัดสินใจว่าจะลงเล่นคู่น่ะถึงแม้เป้าหมายของฉันจะเป็นรุ่นพี่โทคุงาวะก็ตามแต่ฉันคิดว่ามันยากเป็น2 เท่าเลยที่จะเอาชนะเขาได้น่ะอย่างนี้ก็ได้พูดเสริมอีกว่าจากการที่ฉันได้นำข้อมูลของเทสกะมาเปรียบเทียบทำให้รู้ว่าความสามารถของเด็กม.ต้นอย่างเรามีความน่าจะเป็นที่ยากจะเอาชนะเด็กม.ปลายได้น่ะแล้วภาพได้ตัดมาที่บรรยากาศในสนามยูกิมุระได้ลงเล่นคู่กับยานางิเจอกับโทยามะคินทาโร่ได้เข้าสู่สนามด้วยแววตาที่จริงจังเป็นอย่างมากชิราชิเห็นแบบนั้นถึงกับพูดว่าคินจังโทษทีนะเป็นการตัดสินใจของฉันเองแหละแล้วภาพได้ย้อนกลับไปที่บทสนทนาระหว่างชิราชิกับคินทาโร่ได้พูดว่าฉันจะลงเล่นเดี่ยวมือ2เพื่อที่จะเจอกับเจ้าโคชิมาเอะนั่นเองชิราชิได้บอกกับคินทาโร่ว่าฉันรู้นะว่านายน่ะต้องการจะแข่งกับเอจิเซนคุงมากขนาดไหนแต่ตอนนี้คินจังและเอจิเซนคุงยังคงเป็นสมาชิกของทีมญี่ปุ่นจนถึงรอบสุดท้ายฉันอยากให้ทีมญี่ปุ่นเก่งขึ้นเป็น2 เท่าเลยนะคินทาโร่เลยบอกว่าไม่ฉันไม่ชอบให้เป็น2 เท่าฉันแค่ต้องการแข่งกับเจ้าโคชิมาเอะเท่านั้นเรื่องอื่นน่ะฉันไม่สนใจมันหรอกชิราชิเลยบอกคินทาโร่อีกว่าถึงแม้คินจังจะเอาชนะเขาในตอนนี้มันจะได้อะไรขึ้นมาล่ะคินจังถ้านายเอาชนะทีมสเปนในเวทีระดับโลกได้จะได้ทั้งชื่อเสียงรวมทั้งโรงเรียนชิกเชนโฮจิของเราอีกด้วยเราลองคิดดูเล่นๆนะคินจังถ้านายเอาชนะทีมสเปนร่วมกับเอจิเซนคุงมันจะไม่ดีกว่าหรอตัดมาที่สนามแข่งบุนตะเห็นคินทาโร่ลงแข่งในสภาพเล่นคู่ถึงกับพูดว่าไม่น่าเชื่อคนอย่างคินทาโร่เนี่ยนะจะลงเล่นคู่ไม่อยากจะเชื่อเลยคีเทก็ได้พูดออกมาเช่นกันว่านั่นน่ะสิเจ้านั่นน่าจะลงเดี่ยวมือ2ร่วมกับเอจิเซนคุงไม่ใช่หรอชิราชิก็ได้นึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นโดยตัวเขาได้เดินมาหาริวจิซึ่งตอนนั้นริวจิยังไม่มีพาร์ทเนอร์ชิราชิเลยบอกริวจิว่ารุ่นพี่ครับผมมีข้อเสนอครับริวจิเลยตอบไปว่าเฮ้ยนี่นายได้รับอิทธิพลมาจากคิมิจิมะอย่างนั้นเหรอชิราชิเลยบอกว่ารุ่นพี่ครับผมหาพาร์ทเนอร์มาให้รุ่นพี่ได้แล้วนะครับกลับไปที่สนามแข่งริวจิได้บอกคินทาโร่ว่าอ้าวถึงเวลาทำลายล้างแล้วลุยคินทาโร่ได้ตอบกลับไปว่ารับทราบได้เลยครับตัดมาที่อีกสนามแข่งหนึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างนีโอกับดุ๊กกำลังตีโต้กันอย่างดุเดือดนีโอได้คิดอยู่ในใจว่าตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เราจะต้องดีขึ้นมากกว่านี้อีกภาพดวงตาที่เราสร้างขึ้นเราได้นำเทคนิคของคนอื่นมาเป็นของตัวเองรวมทั้งจิตวิญญาณของพวกเขาก็ยังอยู่ในใจเราแต่ก็เป็นอีกประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งละกันนะที่เราได้ใช้ความเป็นตัวของตัวเองเข้าแข่งหนักแล้วจากนั้นกลายเป็นเกมแอนด์แมตช์ผู้ชนะดุ๊ก6-0เกมดุ๊กเลยบอกนีโอไปว่านายคงจะเหนื่อยล้าจากแมตช์กับทีมเยอรมันมาสินนะโทคุงาวะเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาเขาไปหาทีมแพทย์เองครับ
ดุ๊กเลยบอกว่าฝากด้วยนะนายเนี่ยชอบทำให้ฉันประหลาดใจอยู่เรื่อยเลยนะนีโอมาซาฮารุแต่มาที่การแข่งขันอีกสนามหนึ่งคิมิจิมะโทโนะไล่มาเป็น6เท่าโมริได้เข้ามาคุยกับซึกิว่าการขึ้นไหวไหลลื่นชะมัดแถมสองคนนั้นยังเข้าขากันได้ดีมากๆเลยนะซึกิได้ตอบกลับไปว่าฉันน่ะสับสนกับบทกวีของคิมิจิมะเลยพลาดไปตั้งหลายครั้งเลยล่ะโมริได้บอกว่าใช่ครับเล่นเอาพวกเราเหนื่อยหอบไปเลยครับคุณซึกิชักจะเหนื่อยขึ้นมาแล้วสิงั้นผมขอนอนก่อนนะครับโทโนะเห็นแบบนั้นเลยบอกคิมิจิมะว่าในที่สุดก็มาแล้วสินะสลีปเทนนิสคิมิจิมะเลยตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราค่อยแก้ปัญหากันอีกทีละกันนะแล้วภาพก็ได้ย้อนมาที่บทสนทนาระหว่างโทโนะกับคิมิจิมะอีกครั้งโทโนะได้บอกว่าการลงรายชื่อสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศทางโค้ชมิฟุนิคงมีผู้เล่นในใจแล้วล่ะขึ้นอยู่กับว่าโค้ชจะคาดการณ์ผลการแข่งขันนี้ได้ตรงขนาดไหนกันโค้ชต้องการคนที่แข็งแกร่งแต่เราคงแข็งแกร่งไม่ดีพอสำหรับทีมคิมิจิมะเลยบอกโทโนะว่าใช่นายคงเข้าใจแล้วสินะเพื่อผลประโยชน์ต่อทีมฉันเลยเสนอข้อเสนอแบบนี้ให้นายแพ้ยังไงล่ะเพื่อทีมญี่ปุ่นของเราในรอบชิงยังไงล่ะตามมาที่การแข่งขันโทโนะได้บอกคิมิจิมะว่าคิมิจิมะขอบใจนายมากนะที่นายลงเล่นคู่กับฉันน่ะคิมิจิมะเลยตอบโทโนะไปว่าฉันก็ขอบคุณเหมือนกันนะโทโนะฉันสนุกมากเลยล่ะนะแล้วก็สิ้นสุดการแข่งขันเป็นคู่ของโมริกับซึกิเอาชนะไปได้7-6 เกมโออิชิเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่าสุดยอดนี่เนี่ยหรอการแข่งขันระหว่างสุดยอดคู่มอปลายน่ะโทโนะเลยเข้ามาคุยกับคิมิจิมะว่านี่สินะคือการตื่นของซึกิรวมทั้งการตื่นจากการหลับไหลของโมรินะคิมิจิมะเลยตอบไปว่าใช่บทบาทของพวกเขาจะมีผลประโยชน์ต่อทีมเป็นอย่างมากให้สองคนนี้ไปต่อน่าจะดีกว่านะแล้วการแข่งขันศึกจัดอันดับเริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายผู้ชนะจะได้ไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมสเปนตัดมาที่สนามแข่งชิงตำแหน่งเดียวมือสองฟูจิได้บอกเรียวมาว่าไม่คิดไม่ฝันเลยนะที่พวกเราจะต้องมาต่อสู้กันอีกครั้งน่ะเรามาต่อจากครั้งที่แล้วให้จบกันเถอะนะเรียวมะเลยตอบฟูจิกลับไปว่าครับรุ่นพี่ฟูจิรอบนี้ผมใส่ไม่ยั้งแน่นอนถึงเวลาต้องชำระกันต่อในวันที่ฝนตกในวันนั้นกันเถอะครับแล้วการแข่งขันสองคนนี้จะจบลงแบบไหนติดตามได้ในเดือนหน้านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะล่าสุดที่เพิ่งเปิดเผย